สวัสดีค่ะหมอโค้กจากไลฟ์คลินิกนะคะแพทย์หญิงกัญญวิทย์ จันทร์สกุลค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังและชะลอวัยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Skin Aging นะคะว่าคืออะไรนะคะมีปัญหายังไงบ้างรวมไปถึงวิธีการดูแลตัวเองและการดูแลตัวเองง่ายๆจากที่บ้านค่ะ Skin Aging นะคะก็คือ defect ของชั้นผิวนะคะตั้งแต่ผิวชั้นบนสู่ผิวชั้นล่างเลยที่เกิดจาก process ที่เราอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างแรกเลยนะคะที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเรื่องเม็ดสีไม่ว่าจะเป็นฝ้าหรือกระนะคะอันที่2เนี่ยก็คือผิวที่บางนะคะผิวที่ไม่เรียบเนียนรวมไปถึงริ้วรอยนะคะอันที่3ก็คือ volume ที่ loss ไปก็จะสังเกตเห็นได้จากความหย่อนคล้อยนั่นเองค่ะสำหรับสัญญาณนะคะของ Skin Aging นะคะแต่ละคนเนี่ยเข้าสู่ความ Skin Age ได้ไม่เท่ากันนะคะขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองด้วยนะคะอย่างแรกเลยที่เริ่มสังเกตในวัย30นะคะก็คือผิวที่เริ่มมีไฟลายเริ่มมีรูเล็กๆนะคะหรือว่าสังเกตว่าผิวเริ่มบางลงนิดหน่อยนะคะต่อมาในช่วงอายุประมาณ40อาจจะเริ่มรู้สึกได้ว่าช่วงกรอบหน้ามีความหย่อนคล้อยลงมานะคะหรือว่า skin sagging นะคะและในอายุ50อันนี้ก็คือจะค่อนข้างชัดเจนแล้วไม่ว่าจะเป็นในแง่ของร่องลึกบนผิวนะคะหรือว่า volume loss บนหน้าก็จะสังเกตได้จากหน้าแก้มหรือร่องแก้มที่หายไปนะคะปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกส่งผลซึ่งกันและกันนะคะสำหรับปัจจัยภายในเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เกิดตาม aging process ของเราเองนะคะไม่ว่าจะเป็นผิวที่ดูบางลงผิวที่ดูมีไฟลายหรือว่ามีริ้วรอยนะคะแล้วก็ผิวที่หย่อนคล้อยลงนะคะปัจจัยภายนอกเนี่ยอย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดก็คือ sun exposure หรือการเจอรังสี UV นะคะก็จะก่อให้เกิดทั้งสีแล้วก็เกิด texture ของผิวที่ผิดปกติไปนะคะอันที่2ก็คือขึ้นอยู่กับเพศเช่นกันนะคะอย่างเพศหญิงเนี่ยก็คือจะเข้าสู่ menopause ฮอร์โมนดรอปลงก็จะทำให้เกิดความ aging process ที่ค่อนข้างง่ายนะคะอันที่3เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยในแง่ของการดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็สูบบุหรี่นะคะอย่างการสูบบุหรี่เนี่ยทำให้เกิดการไหลเวียนโลหิตบนชั้นผิวหนังชั้นบนเนี่ยน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยผิวก็จะเกิดการ aging ได้ง่ายนะคะรวมไปถึงปัจจุบันนี้มีพวก pollution ต่างๆ มากมายนะคะก็ก่อให้เกิดการ oxidative stress แล้วก็เกิด DNA damage ตามมาซึ่ง aging process ได้เช่นกัน นอกจากนี้ลักษณะของผิวก็เกี่ยวข้องนะคะอย่างคนที่ผิวแห้งเนี่ยก็จะเกิดความ aging ได้ง่ายกว่ารวมไปถึงการแสดงสีหน้านะคะถ้าเกิดว่าคนที่แสดงสีหน้าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เกิด aging process ได้ง่ายเหมือนกันแนะนำให้ avoid sun exposure นะคะหรือว่าการใช้กันแดดเนี่ยควรใช้กันแดดที่มี SPF มากกว่า 50 ขึ้นไปนะคะเพราะว่าที่บอกเลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็น extrinsic factor ก็คือแสงแดดนั่นเองนะคะอันที่2ก็คือการคลีนหน้าให้สะอาดนะคะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะตัว L'Oreal Luna 3นะคะสามารถทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกนะคะพลิกมาดูด้านหลังเนี่ยก็จะมี firming massage mode นะคะอันนี้สามารถเพิ่ม blood circulation นะคะหรือว่าการไหลเวียนโลหิตได้ถึง 450% รวมไปถึงการกระตุ้นการทำงานของตัวมัดกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็การยกกระชับด้วยต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของการทำเสริมความงามนะคะหรือว่าเอสเตติกนะคะก็อย่างปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะมีศาสตร์เสริมความงามมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้แบบตัว botulinum toxin หรือว่าการใช้ HA dermal filler นะคะในการแก้ไขความบกพร่องบนใบหน้านะคะวิตามินต่างๆที่จะกินเพื่อแบบบูสต์ภูมิคุ้มกันหรือไม่ว่าจะเป็นการแบบลด oxidative stress ต่างๆวิตามินซีแอสตาเซนทีนต่างๆเหล่านี้ก็ช่วยเช่นกันค่ะแน่นอนค่ะว่าการเริ่มดูแลตัวเองเร็วๆนะคะก็จะช่วยชะลอการ skin aging ได้ค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ skin care ที่เกี่ยวกับ anti aging นะคะหรือว่าการนวดหน้านะคะเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตหรือว่ากระตุ้นการ lymphatic drainage ต่างๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ว่างหรือว่าอยากดูแลตัวเองตั้งแต่ที่บ้านแล้วก็สามารถทำได้ทุกวันเนี่ยเราสามารถ select ตัว L'Oreal Luna 3มาใช้ได้นะคะตัวด้านหลังเนี่ยตัว firming massage mode ตัวนี้นะคะก็ทำได้อย่างที่บอกเลยนะคะกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ lymphatic drainage ดีขึ้นด้วยนอกจากนี้เนี่ยมีโหมดต่างๆถึง4โหมดนะคะที่เดี๋ยวจะพูดถึงอีกทีสามารถทำให้ firming ผิวได้ดีเลยค่ะปัจจุบันนะคะศาสตร์ของ anti aging เนี่ย
ไปไกลมากๆแล้วนะคะเรามีสิ่งหลายๆอย่างนะคะที่สามารถเอามาช่วยในการแก้ไขเรื่องความเอจจิ้งของผิวไม่ว่าจะเป็นการใช้กลุ่มโบทูลินัมท็อกซินฟิลเลอร์หรือเครื่องมือที่ใช้พลังงานต่างๆเพื่อยกกระชับชั้นผิวนะคะแต่อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของหมอนะคะที่ดูแลด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากเริ่มดูแลตัวเองที่บ้านเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้นะคะหลายๆคนก็คงคิดว่าเป็นการทำทรีทเมนต์หรือว่านวดหน้านะคะแต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะนวดยังไงเริ่มต้นจากตรงไหนนะคะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะตัว Folio Luna 3 นะคะที่มี Firming Massage Mode นะคะตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Folio for You บนมือถือได้เลยนะคะใช้ง่ายมากๆคือเขาจะบอกทุกขั้นตอนเลยว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะเลือกกันด้วยกันได้4โหมดนะคะอย่างแรกนะคะก็คือบริเวณรอบดวงตานะคะอันที่2เนี่ยก็คือบริเวณจอไลน์นะคะหรือว่าบริเวณกรอบหน้าตรงนี้อันที่3ก็คือบริเวณคอนะคะส่วนอันที่4ก็คือจะเป็นบริเวณร่องแก้มนะคะหรือว่ารอบๆปากนะคะที่สำคัญเลยส่วนตัวใช้แล้วรู้สึกว่าทำให้ตัวสกินแคร์ที่เราลงไปซึมได้ดีขึ้นทำงานได้ดีขึ้นรวมไปถึงว่าเวลาเราลงสกินแคร์ตัวอื่นทับลงไปค่ะรู้สึกว่ามันซึมได้ดีด้วยนะคะสำหรับ personal care นะคะในการดูแลผิวที่เริ่ม age แล้วนะคะก็เริ่มตั้งแต่การใช้ skin care นะคะที่เหมาะกับสภาพผิวไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่ม moisturizer ต่างๆหรือกลุ่ม anti aging ต่างๆนะคะที่สำคัญเลยก็คือต้องใช้กันแดดนะคะเพราะว่าแดดเนี่ยเป็นตัวร้ายเลยนะคะที่ทำให้เกิดการ aging ของผิวเรานะคะต่อมาการล้างหน้าให้สะอาดก็สำคัญเช่นกันเพราะมลภาวะหรือว่าการที่เราแต่งหน้าหนักๆเนี่ยอาจจะทิ้งพวกคราบความสกปรกไว้บนรูขุมขนทำให้เกิด oxidative stress แล้วก็เกิดความเอจจิ้งได้เช่นกันนะคะนอกจากนี้เนี่ยความหย่อนคล้อยตามวัยอันนี้อาจจะต้องมาปรึกษาหมอแล้วว่ามีอะไรให้ทำบ้างนะคะการดูแลตัวเองนะคะให้เกิดความ skin aging ช้าลงนะคะก็สามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ที่บ้านนะคะ select skin care ที่มี proper moisturizer นะคะหรือว่าถ้าผิวเริ่มมีความ age แล้วก็ใช้ skin care ที่มีความ anti aging ขึ้นมานอกจากนี้ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเริ่มมีความหย่อนคล้อยต่างๆหรือริ้วรอยที่ชัดเจนปรึกษาหมอเลยค่ะคุณหมอช่วยได้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะ Folio Luna 3 นะคะ Firming Massage Mode นะคะมีด้วยกัน4โหมดที่คุณสามารถเลือกแล้วก็ prevent การ aging ของเราได้เช่นกันนะคะ